โอ้ยทำไมไม่เล่นกับฉันต้องเล่นคนเดียวว้าวว้าวโอ้เฮ้ยทำไมไม่เล่นกับฉันเฮ้ยทำไมไม่เล่นกับฉันเฮ้ยเล่นคนเดียวมันเหนื่อยจังเลยไอ้ไม่มีคนแย่งเลยเฮ้ยต้องเล่นตัวเองเฮ้ยนี่เลยเฮ้ยเหนื่อยแล้วทนไม่ไหวแล้วเฮ้ยทำไมไม่เล่นกับฉันทำไมไม่เล่นกับฉันแกต้องตายตายเลยเฮ้ยเล่นกับฉันเล่นกับ